จำไม่ผิดน่าจะอยู่ช่วงเดือนธันวาคม2537หรือประมาณมกราคม2538อยู่ใน2 เดือนเนี่ยจำได้ใช่ไหมฮะตอนนั้นกลับมาเมืองไทยครั้งหลังจากที่ประมาณ4 เดือน 4 เดือนนะครับแล้วก็ได้ลงเรียนมาช่วงนึงแล้วแล้วก็กลับมาเยี่ยมบ้านประมาณ10 วันครับหลังจากครั้งนั้นแล้วก็กลับไปแล้วไม่ได้มาอีกเลยซึ่งกลับมานี้เป็นครั้งที่2แล้วก็ให้เกี่ยวกับรายการ People Tonight อีกครั้งต้องขอบคุณไว้ด้วยนะครับตรงนี้นะฮะถามก่อนว่าจากครั้งที่แล้วที่มาเยี่ยมไปแล้วก็มาพูดคุยกับเราจนครั้งนี้เนี่ยคิดว่าตัวเองมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคือตัวเองเนี่ยคงไม่เปลี่ยนนะคะเหมือนเดิมแต่อาจจะมีความขยายอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนบ้างความอ้วนความผอมอะไรอย่างเงี้ยนั่นสิคิดว่าอ้วนหรือผอมก็อ้วนขึ้นแล้วก็ต้องผอมลงหน่อยหนึ่งแล้วนี่ต้องให้ผอมอีกหน่อยน้ำหนักคงเท่าเดิมไม่เท่าค่ะตอนนี้ยังมากกว่าเดิมหน่อยนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าจะดูจริงๆเธอก็ไม่ได้อ้วนอะไรมากมายเพราะว่าคุณหมิวนั้นเป็นคนสูงค่ะแต่ว่าคนสูงนี่ถ้าใหญ่นี่เป็นยักษ์เลยนะคะเพราะว่าไหล่เลยจะใหญ่แขนเขินจะใหญ่ผมไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะใหญ่มากนะฮะเอาละแปลว่าคือรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยแต่โดยประสบการณ์โดยความรู้การได้เห็นได้พบปะผู้คนหลังจากที่เจอครั้งนั้นนะคะระยะเวลานั้นถึงวันนี้เนี่ยได้อะไรมาเยอะมากไปเรียนที่อังกฤษเล่าเรื่องเรียนให้ฟังนิดตกลงแล้วตอนนี้จบแล้วตอนนี้จบเรียบร้อยแล้วครับจบแล้วคือจากนั้นวันนั้นที่มานั่งคุยตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือเริ่มเรียนไปได้ประมาณ2-3 เดือนนั่นคือเบื้องต้นแต่ตอนนี้คือจบสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะไปทำงานได้แล้วครับเท่ากับที่ใช้เวลาเรียนอยู่นี่ทั้งหมดคือ1 ปีเต็ม1 ปีเต็มครับย้อนให้ฟังอีกนิดได้ไหมครับว่าคือเริ่มแรกนี่มันก็ต้องไปเริ่มแรกเลยนี่หมิวยังไม่ทราบว่ายังไม่แน่ใจว่าจะเรียนในด้านใดสาขาใดใช่ไหมเพราะมันมีหลายสาขามากช่วงนั้นไปนี่ก็พยายามไปหลายๆโรงเรียนเลยแล้วก็เอาใบมาดูว่าเขามีอะไรบ้างที่น่าสนใจมีกราฟิกดีไซน์มีไฟน์อาร์ตมีอะไรเยอะไปหมดเลยขอประทานโทษนิดหนึ่งว่าคุณบิวจบอะไรจากเมืองไทยจบปริญญาตรีนะคะศึกษาศาสตร์แบบเอกอังกฤษครูอะไรแบบนี้ค่ะเอกอังกฤษแต่คนที่จะไปต้องศึกษาศาสตร์เพื่อหลายๆคนไม่หมดเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่มันมีหลายมหาวิทยาลัยที่มีวิชาครูก็ความรู้สึกนั้นก็แยกย้ายไปตามถนัดว่าตัวเองอยากเป็นไปต่อคือตรงนี้มันก็คิดว่าอันนั้นเป็นพื้นฐานแล้วเราได้วิชาเอกเป็นภาษาอังกฤษวิชาโทเป็นเทคโนโลยีทางการศึกษาเกี่ยวกับมันก็เหมือนกับการเหมือนงานอาร์ตเหมือนกันนะคะต้องทำโมเดลสอนเด็กแล้วก็เรียนถ่ายภาพเรียนถ่ายวิดีโอเรียนอัดล้างภาพอะไรเงี้ยนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ชอบแล้วแล้วตรงนี้พอมาเจอวิชาทรีดีไซน์ซึ่งมันเป็นอะไรที่เป็นอาร์ตเป็นวาดรูปเป็นงานอิสระเป็นงานฝันเป็นงานจินตนาการแล้วหนูชอบมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยค่ะหนูก็เลยเลือกว่าโอเคหนูจะลงเรียนที่หนูไปสัมภาษณ์โทรไปนัดครูเขาก็สัมภาษณ์เขาก็บอกเลยว่าคุณสมบัติของนักเรียนที่จะมาอยู่โรงเรียนนี้ได้เนี่ย1คือของมันคือต้องภาษาเพราะว่ามันมีเลคเชอร์มีครูมาสอนแล้วต้องเข้าใจในโครงสร้างและทุกๆอย่างนะคะฉะนั้นภาษาก็ต้องพอจะรู้เรื่องคือไม่ถึงขนาดเก่งมากก็ได้ที่นี่คือที่ไหนครับที่นี่คือ Inchbald School of Design เขาเป็นโรงเรียนสอนอินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะนะคะแล้วก็อาจจะมีสอนคอร์สสั้นๆการจัดสวนหรือว่าการจัดไฟอะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับการตกแต่งภายในแต่ว่าคอร์ส1 ปียากไหมครับเวลาเข้าไปเรียนตอนแรกยอมรับท้อบ้างไหมท้อไม่ค่อยมีไม่ค่อยท้อแต่มีแต่ว่าเราต้องทำกันบ้านให้มากที่สุดเพราะเรารับปากกับเขาไว้แล้วเนี่ยว่าเราเนี่ยมาจากเอเชียนั้นเราไม่ได้เกิดที่นี่ภาษาอังกฤษเราไม่ใช่ว่าแหมจะเป็นเหมือนกับภาษาใช่ฉะนั้นก็ต้องทำให้ได้ทำการบ้านมากกว่าคนอื่นเพราะคนอื่นภาษาก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมเราต้องทำการบ้านรูปเราก็ไม่ได้เรียนมาฉะนั้นเราการบ้านเราก็ต้องมากกว่าคนอื่นฉะนั้นจุดเริ่มต้นก็ค่อนข้างยากไอ้เชื่อตอนแรกๆถ้าจะโอ้โหต้องถามเพื่อนว่าเสร็จแล้วมันคืออะไรพอไปมามันก็รับได้แล้วก็เข้าใจมากขึ้นแล้วงานเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่าอย่างอื่นเพราะว่ามันเป็นงานดีไซน์การตรงเวลาอย่างที่บอกนะคะคืองานทุกชิ้นต้องส่งให้ตรงเวลาไม่ว่างานจะดีไม่ดีแค่ไหนเนี่ยถ้าเลทเขาถือว่าไม่ดีคะแนนแต่ว่าคุณหมิวก็จบมาแล้วนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเดี๋ยวผมขอดูเกรดนิดนึงอันนี้ในช่วงที่น้ำท่วมเนี่ยนะฮะมีคนส่งอันนี้มาหมิวก็ยังตลกมากเพราะที่รับเนี่ยเป็นวันที่ทุกคนชายต้องใส่สูทนะคะผู้หญิงต้องใส่แต่งตัวดีหมดเลยเพราะว่ามันไม่มีเครื่องแบบของไม่มีค่ะเพราะมันโตแล้วไม่มีอะไรต่ออะไรคือแต่งดีเมื่อเขาไม่ให้เข้าห้องแล้วปรากฏวันรับมาเป็นกล่องแดงเนี่ยแหมแผนที่จะให้ดูดีกว่านี้หน่อยนี่ได้นี่แล้วก็รับอย่างนี้เลยโอ้ว่าอย่างนี้เลยเดี๋ยวนะฮะในนี้ผมดูนิดนึงปรากฏเป็นมรดกสมบัติให้ไปหาสมบัติอันนี้รู้สึกจะเกิดมาแผ่นหนึ่งแล้วฮะมีอะไรบ้างเอ่ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้แผ่นเก่าอ๋อครับในนี้
นี่นะครับ นี่จริงๆก็หมิวทำเองค่ะ ชื่อ Inchball School of Design ค่ะ School of Design นะครับ ค่ะ คุณลลิตานะครับ เป็น diploma เกรด Merit นะฮะ ค่ะ Merit หมายค คื วาม อจ ถึง ริ ยัง ง ๆ ไง แล้วมั เอ่ น ย อย่างนี้ค่ะ ครับ แหมก็ไม่ทราบได้มาได้ยังไงเหมือนกันนะคะจริงๆเขามีแบบเกียรตินิยมใช่ไหม ครับ แต่เราไม่ได้ในจุดตรงนั้น อืม มีเกียรตินิยมและอันเนี้ยเป็นอันที่ต่อจากเกียรตินิยมลงมา อ๋อ คือ Merit นี่ ค่ะ นะครับ แล้วก็ เรด มี Merit ผ่านต่อจากเราไปอีกกลุ่มหนึ่ง อืม แค่ผ่านแล้วก็มีต่อจากอีกเราก็คือกลุ่มที่ไม่ผ่านคืออันนี้มันเป็นสมมุติมันมี4 สเต็ปมันคืออันดับที่ 2 ของอันแรก ครับในช่วงที่เรียนนี่มีผลงานอะไรบ้างครับ ผลงานที่เรียน เพราะว่า ผลงาน เห็นคุณบิวบอกว่าต้องสร้างผลงานตลอดเลยใช่ไหมฮะ ค่ะ ต้องสร้าง ค่ะ ผลงานตลอด ประมาณเดือนละครั้งนะคะ เดือนละครั้ง โปรเจกต์หนึ่งนี่คือ ครับ คือทั้งหมดนี่คือเราจะต้องดีไซน์งานดีไซน์มาด้วย แล้วต้องวาดรูปมาว่าเป็นยังไงนะ ครั คะ บ ที่เราคิดออกมา แล้วก็ต้องเลือกเฟอร์นิเจอร์ ครับ เองเลือกอุปกรณ์ในการใช้ว่าจะใช้โซฟาเป็นแบบไหนนะคะแล้วก็เป็นผ้าเป็นหนังเป็นนั้นเลือกหมดเลยนะ ครั คะ บ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะโดยคร่าวๆเนี่ยมันจะต้องตัดสินใจเองทุกอย่างแต่ก่อนที่จะเป็นโครงการแต่ละโครงการเนี่ยครูเขาจะมาบรีฟก่อนว่าต้องการให้ทำอะไรบ้าง หรือบางทีมีลูกค้าจริง อ๋อ ๆมาอยู่หน้าห้องแล้วเขาก็จะบอกว่าเขาชอบอะไรแล้วก็จดไปสิว่าเขาชอบอะไรบ้าง เขาอยากให้ห้องเขาเป็นสไตล์ไหนยังไง ครับ นะคะ เอ๊ะถ้าพูดกันแบบให้เข้าใจง่ายก็คือว่าโรงเรียนนี้ก็มีรับงานด้วยอย่างนี้ไหมฮะ อ๋อค่ะก็ รั ค บ ง งาน ค่ะแต่ว่าไม่ใช่ทุกงานค่ะมีอยู่ อ่าฮะ งานหนึ่งที่เขาจะ คือ เลือกคนจริง ใช่คือรับมาเพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสศึกษา ค่ะ เป็น ซึ่งมัน เหมือนกับ สนุก ลงสนามจริง จริงๆ สนุกมากอารมณ์นั้นมันตื่นเต้นด้วยนะคะว่าอุ๊ย ครับ ตกลงเขาจะรู้สึกยังไงกับงานของเรา ๆ ครับ เรามาดูผลงานของคุณบิวกันก่อนดีกว่านะครับ ค่ะ ทั้งหมดที่ว่านี้ก็คงจะมีผลงานทั้งหมดที่ทำออกไป จริงๆ แล้วประมาณ 6-7 ชิ้นหรือ 8 ชิ้น 6-7 ชิ้นหรือ 8 ชิ้น ค่ะ อยู่ในช่วงตรงนี้นะครับ ค่ะ แต่ว่าผลงานที่เราทำแสดงออกไปนี่ก็คือ ทุกวิชาที่เรียนมาจะมารวมอยู่ในนี้ ค่ะ แต่ละชิ้นใช่ไหม ค่ะ ฮะ ค่ะ คือ แต่ละชิ้น เวลาเราออกแบบมันเนี่ยต้องทุกอย่างเลย ใช่ ทั้งโครงสร้างทั้ง ใช่ทุกอย่างเลยมันจะค่อยๆ มันจะเป็นวิธีการตั้งแต่แรกเขาจะให้พื้นที่มาก่อน ครับ ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นอะไร ครับ นี่คือขนาดของอันนี้คืออันนี้เป็นชั้น ครับ 2 นี่ก็คือต่อจากชั้น 1 มา อ่าฮะ ใช่ไหมคะ ฮะ มันก็จะเป็นแพลนต่อกันมาก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ออฟลอยแค่นี้ตรงนี้เกือบเต็ม ค่ะตรง มา ตรง เนี่ย ค่ะตรง เหลื นี้ อแต่ส่วน ป็ นี้ กระจก เท่านั้นเอง ค่ะ ครับเห เอ ลือ อ ส่วน ตร นี้ ง เท่า นี้ นั้นเองครับ โอเค ตรงนี้คือแพลนหมดไปแล้วที่เราจะแต่จริงๆดิฉันมันนานกว่านี้เยอะนะคะ โอ้ยครับ นานกว่านี้เยอะมัน ครับ ต้องพูดเพื่อไม่ให้ลูกค้าอ้าปากบอกว่า ไม่ อะไร บอก ไม่ดี ค่ะ อันนี้ทางด้านข้าง ครับ เมื่อกี้เราเห็นทางด้านแพลนไปแล้วอันนี้ด้านข้างเฟอร์นิ ส่วน เจอ ที่เรา ร์ เห็นก็คือด้านบน ค่ะด้านบนลง ะครับ มาเป็นพื้น ครับ อันนี้คือด้านข้างข้าง ครับ บนนี่จะเป็นโดมนะ ครั คะ บ เป็นโดมและอันนี้เป็นลูกโลกพี่หมิวมีความรู้สึกว่าทุกคนอยู่ในโลกใบเดียวกันอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่ในโลกใบนี้ แล้วตรงนี้มีเป็นส c ล p เจอร์เป็นคนผู้ชาย2 คนผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ2 คนจะจับมือกัน แล้วก็เป็นบอดี้ที่เพอร์เฟกเลย เพราะว่าร้านอาหารนี้เป็นร้านอาหารที่ขายของร้านอาหารที่ low calorie คือทุกอย่างจะ ครับ low fat ครับ low fat คือทุก โอ้ อย่าง ชอบเลยนะฮะ ทุกอย่างจะไม่มีอ้วน นี่ถูกใจคุณมิวมากเลย ถูกใจมาก นี่คือทั้งหมดคือโครงการคิดเองไง ครั คะ บ ถึงได้ชื่อคาเฟ่ลีนนี่ก็อ่าฮะ คิดเอง ครับ เพราะลีนนี่แปลว่าไม่มีอ้วนเลย อ่าฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือเหมือนกันอันนี้เป็นด้านข้างของร้านอาหารนะคะเนี่ยเก็จะเป็นอะไรเป็นลูกลักบี้เป็นอะไรอย่างเงี้ย ครับ แล้วอันนี้คือเป็นตัวอย่างของร้านอาหารจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นบาร์จริงๆแล้วมันเป็นบาร์กลมนะคะ ฮะ อันนี้เป็นครึ่งเดียว ให้เห็นบรรยากาศค อ๋อ ร่าว จริงๆก็คือต้องกลมอย่างนี้ ๆค่ะต้องกลม ครับ แล้วตรงนี้ แล้วก็ปิดประตู ค่ะ เข้า อันนี้คือมันต้องอธิบายให้ลูกค้าฟังว่าเนี่ยรูปลักษณะของร้านเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะคะและนี่คือภายนอก อ๋อ นี่ไงคะริมแม่น้ำแล้วตรงนี้เป็นร้านอาหารตีออกมาอย่างนี้ ฮะ แล้วตรงนี้เป็นลูกโลกจากข้างในเมื่อกี้ที่เห็น ครับ นะคะและอันนี้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์และของใช้ในร้านรวมทั้งสาวเสิร์ฟทุกอย่างคิดให้หมดเลย ให้หมดเลย คิดให้หมด ให้เครื่องแบบด้วยเหรอ ให้เครื่องแบบด้วย เครื่องแบบจะต้องเป็นอย่างนี้รองเท้าจะต้องเป็นอย่างนี้ ครับ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ทำก็ได้แต่มิวทำหมดเลย ฮะ นะคะครัวจะเป็นอย่างนี้จริงๆเขาไม่ต้องลึกถึงขนาดนั้นก็ได้ ฮะ และนี่คนเนี่ยที่เมื่อกี้บอกและนี้เฟอร์นิเจอร์ในร้านนะคะบอก ครับ จะเป็นสีนี้ไม้สีนี้กล่องไม่ขีดต้องเป็นอย่างนี้นะ โอ้โหนี่ให้รายละเอียดทุกอย่างเลย รวมทั้งเมนูมิวก็ทำเมนู ออกเมนูให้ด้วย ค่ะอันนี้คือคอนเซปต์ของทั้งหมด ครับ นี่คือโครงการเดียวเท่านั้น ครับ นี่คือสิ่งที่มิวต้องทำแล้วก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน อืมแล้วลูกค้าเป็นยังไง ตอน อันนี้ ที่พรีเซนต์งาน อันนี้เขาชอบไง ครับ ว่านี่ก่อนจบ อันนี้คืองานก่อนจบ ครับ อันนี้
ได้ A รู้สึก A ลบหรืออะไรสักอย่าง อืม งานดีไซน์ของครั้งนี้ก็รู้สึก ยิ้มงานชิ้นนี้ได้รับการติดบอร์ดโชว์มา อ๋อใช่ค่ะ ตอนสุดท้ายก่อนที่จะจบชิ้น ครับ นี้ได้โชว์ ครับคุณมิวเขาทำงานเป็นกลุ่มไหมครับมีไหมฮะยัง มี เป็น ค่ะ กลุ่ม ทำงานเป็นกลุ่ม แต่ ครับ สงสัยพี่เขาไม่ได้เอามานะคะ ค่ะ อันนี้คือก่อนจะ แต่ จบ เดี๋ยวอันนี้คุณมิวคนเดียวนะ อันนี้คนเดียว ไม่มีคนตา ไม่ สี มี ฟ้า ไม่มี ผมสั้นๆ ไม่มีผมยาวก็ไม่มี ไม่มีนะ มีหนวดอะไรก็ ไม่มีเลย ไม่มีใครมาช่วยเลยนะ ไม่ คน มี เดียว อะ โดดๆ ค่ะ แล้วงานกลุ่มอะฮะงานกลุ่มอะไรมี งานกลุ่มนี่เขาจะสอนให้เราเข้ากับคนอื่นได้ ครับ เพราะว่าอีกหน่อยเวลาเราทำงานในนาก็เราต้องทำกัน อ๋อ เป็นทีม ตรงนั้นไม่ได้เน้นงานเท่าไหร่เน้นความสามัค ค่ะ คี เน้นความสามัคคีและเน้นงานด้วย อ๋อ ค่ะงานนั้นเป็นงานโรงแรม ครับ ก็สนุกดีค่ะงานกลุ่ม ทีนี้งานด้านบันเทิงกับอย่างนี้เขาเรียกอะไรมัณฑนากร มัธนากร มัณฑนากร ทั้งสองอย่างนี่จะเลือกทำอะไรดี ทำทั้งสองอย่างเลยค่ะช่วงนี้ขอเขาทำงานบริษัทประมาณอาทิตย์ละ3 วัน ครับ แล้วก็ตอนนี้ยังถ่ายละครไม่เสร็จ ครับ ฉะนั้นก็ต้องถ่ายละครด้วย ครับ ก็คือทำด้วยกัน มาพูดถึงเรื่องของละครบ้างแฟนๆหลายคนนะครับก็คงจะคิดถึงคุณหมิวเพราะว่าห่างหายไปนานพอสมควรนะครับแต่ที่ห่างหายไปเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าไปถ่ายละครที่นิวยอร์กไปถึงไหนบ้างฮะมีซานฟราน ค่ะที่นี่อยู่ซานฟรานอยู่1 เดือนนะคะ ครับ นิวยอร์กนี่มีหมิวถ่ายคนเดียว ครับ นะคะเพราะว่าเป็นแค่2-3 วันเองที่ถ่ายในนิวยอร์กฉะนั้นเราใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยอยู่1 เดือนในซานฟรานซิสโกกับทีมงาน เรื่อง พริกขี้หนูกับหมูแฮม พริกขี้หนู แฮม กับหมูแฮมนะครับ ทีนี้ หมูแฮ ก็มีพระเอกคู่ขวัญคนใหม่นะมีพระเอกคู่ขวัญคนใหม่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกัน คนคนนั้นก็คือคุณก้องสหรัฐสังคปรีชา มีเรื่องราวสนุกมากมายนะครับ สักครู่ครับ ยังคงพูดคุยอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเราวันนี้นะครับคุณลลิตาปัญโยภาคนะครับเมื่อสักครู่นี้ในช่วงที่แล้วมานี่นะครับได้คุยกันไปถึงเรื่องของการเรียนเรื่องของแผนการอนาคตว่าจะทำงานอะไรอย่างไรนะครับแล้วก็ปิดท้ายกันด้วยเรื่องของละครที่คุณลลิตานำแสดงคู่กับพระเอกคู่ขวัญหน้าใหม่นั่นคือเรื่องพริกขี้หนูหมูแฮมพระเอกคนนั้นไม่ใช่ใครครับเป็นที่คุณหน้าคุณตากันดีอยู่แล้ว คุณก้องนูโว หรือคุณสหรัฐสังคปรีชานั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ต้องเสยก็รู้ว่าตอนนี้ดูหน้าตาหล่อขึ้นเยอะเลยนะดูหน้า อีก ตา ถ้าผมหล่ออีกนิดนี่ก็เท่าที่ต้อยแล้ว อีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวเพราะมันหล่อเลยไปเยอะ เลยเยอะแล้วก็ดูหน้าซูบลงนะ โหดีสิครับ ชอบตรง น้ นั้ อย น คนนี่ทักแบบนี้ฮะ ครับเป็น ดีใจทีเดียว เป็นเพราะไปแสดงละครเลยพยายามทำให้ตัวเองซูบลงมา อ๋อไม่ฮะก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรอาจ ครั จะ บ เป็นเพราะว่าเหนื่อยก็ได้ ครับนี่เป็นละครเรื่องแรก เรื่องแรกครับ ไม่เคยแสดงละครมาก่อน ไม่เคยแสดงมาก่อนเลย แล้วรู้สึกไงว่าพออยู่ๆพอลงละครเรื่องแรกปั๊บคู่กับนางเอกยอดฮิตเลยตัวลลิตาเลย ก็ดีฮะก็ได้การแนะนำอะไรที่แบบจากมือโปร มือโปร นี่ ไม่โปร โปรเจคเตอร์ ไมโคร ครับเรื่องนี้ก็คือพริกขี้หนูหมูแฮมต้องอยากให้เถียงกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า พอบอกว่าคู่คุณหมิวพอ พริก คุณหมิวกับคุณก้องใครคิดว่าใครจะเป็นหมูแฮมมากกว่ากัน ผมฮะ ไม่ตกลงเป็นหมูทั้ง คือ คู่ พี่ขี้หมูกับหมูแฮม ขี้ คือจริงๆแล้วในละครเนี่ยจอห์นเนี่ยนะฮะพระเอกในเรื่องเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่ต่าง อ๋อ ป พระ ระ เอ เท กใน ศ เรื่องชื่อจอห์น ฮะแล้วก็นางเอกก็เป็นอยู่เมืองไทย เพราะฉะนั้นความว่าพี่ขี้หนูก็คือ ใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศเอ้ยผมหมายถึงว่าผมเป็นหมูแฮมไงฮะ เป็นหมูแฮมอยู่ต่างประเทศ พริกขี้หนู พริกขี้หนูอยู่เมืองไทย พริกขี้หนู อยู่เมืองไทยแต่คุณหมิวแนะนำอะไรได้บ้าง ก็ ช่วยเหลือได้บ้าง ในแง่ของการเล่นนะฮะบางทีครับ ผมอย่างเขาแนะนำว่าเวลาการต่อ conversation กันอะไรเงี้ย ครับ ให้เว้นระยะนิดนึงเวลาสมมติว่าเขาพูดจบปุ๊บบางทีผมสวนเลยเร็วไปแล้วมุมกล้องช่วยตัดไม่ได้ ซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องใหม่ผมไม่รู้เขาก็ อืม จะบอกว่าเอ้ยพี่ต้องเล่นช้ากว่านี้หน่อยนะครับ พอมีพูดจบปุ๊บเว้นไว้นิดนึงแล้วค่อยตอบกลับอะไรเงี้ย นั่น ก็เป็นเทคนิคล็กๆ เป็นเทคนิคในการ อยๆ ตัดต่อ แรกๆ พูดเบามากมิวก็ต้อง อ๋อ เตรียม ก็เป็นคนพูดเบา ฟังเป็นคนพูดเบา ค่อน ใช่ ข้างจะเบา ค่อนข้างเสียง ค่ะ ค่อย แล้วบางทีสมมติว่าถ่ายฉาก แล้วคุณหมิวก็หูไม่ค่อยดีอยู่แล้ มิ ว วก็ ยิ่งไป
ถ่ายฉากบนตึก ไม่ค่อย นะ รู้เรื่อง ครับ แล้วพี่ต้องวิ่งมาข้างหลังก็อยู่ตรงนู้นไงแล้วพี่ก็พูดเบาแล้วลมมันแรง ลมมันแรงแล้วไอ้ฉากนี้หมิวต้องพูดไม่มองหน้าเขา ครับ อย่างเงี้ย บน หมิว ดา ก็ ดฟ้า เขาพูดอะไรพูดจบไปอย่างนะ มันก็พยายามที่จะฟัง แล้วในช่วงหลังๆนี่ ผมก็เพิ่มวอลลุ่มขึ้นมาครับ อ่า ตอนหลังผมเพิ่มวอลลุ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมาใช้ได้แล้ว สบายเลยนะครับ ค่ะ ครับเอาวันแรกที่เข้ากล้องครับคุณก้องครับคนเราเนี่ยเมื่อยังไม่เคยทำอะไรมาเลยเนี่ยมันจะมีวันแรก ครับ วันแรกเนี่ยจะเป็นวันที่เราจะมีความรู้สึกกับงานที่เราเพิ่งเริ่มทำมากที่สุด วันนั้นคุณก้องได้เตรียมตัวอะไรบ้างเลยเกาะนอนกี่โมงตื่นกี่โมงนะครับ ก็ ใช้เวลาท่องบทถึงสว่างหรือไม่ โอ้โหไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็คือมีท่องบทก่อน ครับ ก่อนจะเข้าฉากแรกเลยนี่ ครับ ค่อนข้างแบบ nervous nervous เออ นิดหน่อยบอกว่าท่องอย่าง เต้น ไร ครับ อะไรอย่างเงี้ย ครับ ก็มีบ้างฮะแต่ก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าฉากแรกที่เข้าไปมันไม่ยาก ครับฉากแรกคืออะไร เป็นง่ายๆที่ร้านซักผ้า คนเดียว กับหมิว 3 ฮะ คนแล้ววันนั้นเป็นครั้งแรกที่พี่คิงก็ใหม่มา อ่าฮะ ครับ แล้วหมิวไม่ได้เล่นละครนาน ครับ ก็เหมือนกับจะใหม่ในของปีนี้ กับพี่ก้องตกลงเราจับมือกัน3 คนแล้วก็แบบ เอาเลย เริ่มเลยดีกว่า ว่าเราจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด ฉากแรกคัดแรกเทคหรือไม่ ใช่ครับป่ะ เฮ้ย เทคเพราะใครทำไม เฮ้ยเพราะใครอะ เฮ้ยเพราะเหรียญฮะ ทำไมฮะ เพราะว่าผมต้องหยอดไอ้ตู้ซักผ้าเนี่ย ครับ ไม่เคยใช้ ครับ ใช่ไหม ครับ ผมต้องหยอดรู้สึกว่ามันจะเหรียญไม่ครบหรืออะไรสักอย่าง อืม อะไรอย่าง ก็ เงี้ย เลยเครื่องไม่ทำงาน ก็เลยเครื่องยังไม่ เลยต้องเทค ฮะ แต่แสดงว่า อั ฉาน ก นี้ แรก โทษ เนี่ย เครื่องนะ เราไม่ผิด แสดงว่าฉากแรกนี่ตัวละครผ่านหมดละนะครับ ฮะมันไม่ยังไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ มันยังไม่ยาก ครับทีนี้ถ่ายไปเรื่อย ๆ แล้วเนี่ยความชำนาญก็เกิดขึ้นนะครับฉากไหนที่คิดว่าทั้งสองคนประทับใจมากที่สุด ที่ชอบมากที่สุดเล่นแล้วมารู้สึกดีก็เกิน แล้วก็ลื่นคล่อง ไม่ฝืนไม่ขัดเลยมีฉากไหนที่ประทับใจที่สุด ในละครเรื่องนี้พริกขี้หนูกับหมูแฮม ลื่นคล่องไม่ติดขัดเลย ครับ พวกฉากเดินนะฮะ เดินเฉยๆว่า ไม่ได้พูดเลย เกาะรถอยู่แล้วก็กล้องจับแล้วก็ผ่านวูบไปเฉย อ๋อแล้ว ๆโอ้โหนั่นลื่นสมูทมาก แต่ว่าฉากอื่นนี่ ฉากเดิน อึดอัดตลอดเลยอะ อ๋อฉากอื่นก็ไม่ถึงอื่นนะ แต่โด ว่าย ส่วนตัวของมิวแล้วทุ ครั ก บ ฉากที่ผ่านมาไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็เรียกว่าไปได้อย่างสบายมีฉากที่เรียกว่าเลิฟซีนที่เราต้องมองหน้ากันแล้วก็ โอ้โหมีไม่คัด เปิด เนี่ย เผยถึงความในใจอะไรมีไหมฮะ มีฮะ มี มองนานมาก พี่เขาชอบแช่ไงครับพอพูดแต่หลอกจบแล้วเนี่ย โอ้โหนาน จับมือกันอยู่อะ ครับ จนมีความรู้สึกมันนานไปหรือเปล่านะ แล้ว นาน แล้ว ไปแล้ ก็ วล่ะ ไม่รู้จะทำอะไร เออ มองตาอย่างนี้ จะไม่ ผมรู้สึกอึดอัดมากเลย จนโอ้โหนานยังเลยเนี่ยหนาวก็หนาวไม่คัดเลยเดี๋ยวละครเนี่ยตอนละ2 ชั่วโมงเลย แล้ววันเดียวกันนั่น ครับ เขามีตัวประกอบขึ้นรถที่แห่กระถินใช่ไหมคะ อ่าฮะ แล้วหมิวเนี่ยไม่หมดฉากแล้วหมิวนอนหลับในรถ นี่อยู่ในรถไปเลย เกือบกลับตามวัดเข้าไปด้วยนะคือเขาเอาคนมาเข้าฉากกันนะฮะแล้ว ครับ เขาก็ไม่มีใครปลุกหมิวเลย แล้วหมิวก็ตื่นขึ้นมาตอนที่เขาบายบายกับพวกคนในกองถ่ายพอดีทุกคนก็บายบายแต่สภาพหมิวก็คือบายบายด้วยแต่ว่าหมิวควรจะอยู่ตรงนั้นน่ะ อ๋อ หมิวไม่ควรจะอยู่รถคันนี้แล้วไปกับเขา สลับที่กัน เอ๊ะแล้วหมิวล่ะแล้วหมิวว่าไม่เอาลงไปเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วอ้าวหมิวอยู่บนรถน่ะแล้วก็เลยต้องจอดให้หมิวลงนี่เกือบจะกลับวัดไปไม่ได้กลับอยู่กับกองถ่าย อ๋อไปสลับที่กัน สลับที่ นะครับ กัน ครับเห็นบอกว่ามีอยู่ฉากหนึ่งซึ่งเล่นไม่ได้เลย ถ้าหากว่ามีคนดูแล้วคนดูนั้นเป็นแหม่มหน้าตา อ๋อ ดี โอ้โหอันนั้น ๆลองเล่าให้ฟังหน่อยตอน ส นั้น นุกมาก เป็นฉากอะไร อันนั้นเป็นฉากแรกเลยที่ผมต้องร้องไห้ โอ้ โอ้โหแล้ว โอ้ ผม โหยากมากด้วยนะครับ ยากมาก ครับ สาเหตุเกิดจากอะไรฮะที่ต้องร้องไห้ ในบทเนี่ย ครับ ตอนนั้นกำลังจะจากกันนางเอก จากกัน แล้วผมเนี่ยต้องออกมายืนอยู่ข้างนอกริมถนน ครับ แล้วแบบ นางเอก ว่า ไปแล้ว เศร้าอยู่คนเดียวแบบ ครับ นางเอกอยู่ข้างในว่าเขากำลังจะจากลากันอะไรเงี้ย ครับ ผมว่าเศร้ามากแล้วแบบต้องร้องไห้สักพักก็มีแหม่มขับรถมาโอ้ กรี๊ด เขา กัน ก็ มาเลย เปิดอีดวานกระตูมาถ่ายหนังอะไรเงี้ยโอ้โหสักพักลงมาดูเลย ครับ แล้วมันเป็นฉากที่ต้องแบบว่าเหมือนกับอยู่คนเดียวริ ครั ม บ ถนนอันเปล่าเปลี่ยวแล้วก็นั่งน้ำตา ทำอาร ซึ ม ม ณ์ อะไร ซึ้ เงี้ย ง โอ้โหแต่รอบๆนี่แบบแหมมาวีดวัดโอ้โหแบบโอ้โหทำอะไรไม่ถูก มา เลย ชี้กันแต่อุ้ยนี่กับพระเอกโอ้พระเอกไทยหน้าตาดีมากหน้ามาเมืองไทยจริงๆเลยเล่นไม่ได้เลย ต้องทำได้พี่ผมก็บอกพี่หญิงช่วยเคลียร์เขาหน่อยได้ไหมแบบให้เขา ครับ กลับไปก่อนเลย ไล่ก็ไปเลย ผมยากจริงพี่แล้วมันเป็นฉากคือถ้าตอนนั้นเป็นฉากสนุกสนานหรือว่าเป็ คน รับ ฉากบูอะไรก็ คงไม่เป็นไร คงไม่เป็นไรแต่มันต้องฉากแบบโอ้โหร้องไห้เลย ครับ บรรยากาศมันไม่ให้เลย ทีนี้บอกให้เข้าไป แล้วขอเบอร์โทรศัพท์เขาไว้หรือเปล่า พอไปเจอกันที่หลัง ผมให้นามบัตรไว้ เออ นี่เปล่าคุยกันนะครับ ครับแล้วว่าทีนี้
เวลาที่ไปทำงานไปอยู่ที่นั่นกี่วันครับคุณครับ เดือนเต็มๆที่อยู่กับทีมงานกองใหญ่อะ ครับ แล้วนิวยอร์กนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง 3-4 วัน แต่เดือนหนึ่งนี่คือแบบเหมือนพี่น้องเหมือน ครับ ญาติเมื่อตื่นเช้ามาก็เจอกันแล้ว แล้วก็เข้ากันได้ดีด้วยนะคะทั้งนักแสดงทั้งทีมงาน ครับ ทุกน นั่นคือความรู้สึก มี ความรู้สึกของผู้ร่วมงานครับ ทีนี้ละครเรื่องนี้จะออกอากาศเมื่อไหร่ วันที่ 4 ธันวาคม 4 ธันวาคมครับ เดือนหน้านี้ ค่ะ จะออกอากาศแล้วครับ และนี่ก็คือพระเอกนางเอกคู่ขวัญคู่ใหม่นางเอกนั้นเราจะเห็นกันบ่อยๆนะครับแล้วก็ยอมรับในฝีมือของเธอมาแล้วสำหรับคุณก้องคงจะต้องพิสูจน์ฝีมือกันในละครเรื่องพริกขี้หนูโมแฮมซึ่งจะออกอากาศในเดือนหน้าครับวันที่ 4 ธันวาคมแน่นอนแล้วใช่ไหมครับวันที่ 4 ธันวาคมหลัง ค่ะ นะครับเป็นช่วงละครข่าวช่องนะครับสำหรับวันนี้การพิพูดไทยต้องขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติมาพูดคุย แล้วก็ได้สาระมากมายโดยเฉพาะคุณตาในเรื่องของงานเรื่องของอนาคตของเธอต้องขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านเลยครับสาระดีๆจากรายการ People Tonight ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ชมเรื่องราวและสาระในการถ่ายภาพของฟูจิโฟโตทิปและหลังจากนั้นยังมีเรื่องของเคล็ดรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามในช่วงต่อไปครับสักครู่ครับ